ร่วมกับเราในตอนเย็นวันนี้ครับ So I am over product development at For Life. ก็ท่านดร.นะครับรับผิดชอบในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่บริษัท For Life I studied and earned my PhD in nutritional science, which is a combination of biochemistry and physiology. ก็นะครับท่านก็ทางด้านของศึกษาแล้วก็สำเร็จการศึกษานะครับมาทางด้านวิทยาศาสตร์ด้านโภชนาการนะครับมันเป็นวิชาว่าด้วยการผสมผสานนะครับระหว่างทางด้านของไบโอเคมนะครับกับทางด้านของสรีรวิทยาครับ But mostly it's just what happens after you put something in your mouth. ก็นะครับเรียนรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาการตอบสนองของร่างกายนะครับเมื่อเราทานสิ่งใดเข้าไปในร่างกาย It's very simple. What does your body do after you eat something? And I think it's the most interesting thing in the whole world. ก็ท่านคิดว่าวิชานี้ศาสตร์นี้น่าสนใจมากที่สุดในโลกนะครับว่าถ้าเราทานอะไรเข้าไปในร่างกายแล้วร่างกายของเราจะตอบสนองยังไงครับ Many years ago I went to school and I was so inspired by working with other scientists and I asked them, how do I make products like you? ก็ตอนที่ท่านกำลังศึกษาอยู่นะครับท่านได้รับแรงบันดาลใจนะครับมีโอกาสทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นๆที่มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับก็เลยถามว่าจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นได้ยังไง And they said, go back to school. เขาก็บอกให้กลับไปเรียนต่อซะ So I did. ก็ท่านก็ทำจริงๆนะครับกลับไปเรียนต่อครับ I've always been my goal, my dream, to build products that help make people healthier. ก็เป็นเป้าหมายเป็นความฝันของท่านนะครับต้องการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเพื่อทำให้เราทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นครับ Now to me, learning about science is something that is very creative, where you get to build things that didn't exist before. ก็การเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับท่านคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน Now I learned some of that creativity earlier on in school where I met my wife we became ballroom dance partners together. ก็ตอนนั้นนะครับเวลาที่ตอนที่ไปเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับก็ได้พบกับทางด้านหวานใจภรรยาของท่านนะครับในงานเต้นรำกันครับ So we spent many years together learning how to be creative in dance. ก็เรียนรู้หลายปีนะครับในเรื่องของการสร้างสรรค์ในการเต้นรำยังไงให้ออกมาเชิงสร้างสรรค์ครับ At first, she wouldn't even go on a date with me because she didn't want to lose our dance partnership. ก็จริงๆแล้วตอนแรกก็นะครับก็ยังไม่กล้าเป็นแฟนนะครับเพราะว่าตอนนั้นยังเป็นคู่เต้นกันอยู่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช้เวลาอยู่นานนะครับกว่าจะชวนแฟนออกไปออกเดทได้ครับ But finally, she said yes, and now we have 5 sons. แต่ว่าสุดท้ายนะครับตอบตกลงแล้วก็นี่นะครับผลผลิตของท่านนะครับลูกชาย5 คนเลยครับ Do they look like me? ดูเหมือนด็อกเตอร์หรือเปล่าครับหรือว่าดูเหมือนภรรยาครับ น่ารักมาก They look like both of us. Okay, well that's the way. I guess that's what happens in families, right? ก็ใช่ไหมครับหน้าตาก็ต้องเหมือนนะครับละไม้คล้ายคลึงกับคุณพ่อและคุณแม่ผสมกันกับคุณพ่อคุณแม่เลย Anyway, dance and my kids help me with product ideas, and they help me know if something's a good idea. And so I just love the creativity of dancing and family and product development. ก็แน่นอนนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมการเต้นรำนะครับการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะครับรวมทั้งในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ลูกๆก็ช่วยเสนอความคิดดีๆด้วยนะครับในเรื่องการทำงานครับ Now at For Life we have a team of 8 people in our research and development department. ในนะครับทางด้านของฝ่ายในเรื่องของการวิจัยและการพัฒนาผลิตภัณฑ์เรามีบุคลากรทั้งหมด8 ท่านด้วยกันนะครับ Our job as a group is to develop new products, bring new ideas, and also to do research studies to help us learn more about our products. ก็นะครับสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับพยายามหาองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับเพื่อมาช่วยเหลือเราในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีอยู่ให้ดียิ่งขึ้นครับ They're great, intelligent, wonderful people, and we love supporting the products that you have here in Thailand. ก็แน่นอนนะครับเราทั้งหมดนี้ถือว่ามีทีมงานที่ดีมากมีความรู้ความสามารถและก็รู้สึกนะครับเป็นเรื่องดีมากที่ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับประเทศไทยของเราครับ So if you have ideas for something new, something that you would like to see, let me know.
ถ้ามีความคิดดีๆนะครับอยากจะเสนอให้กับทางด้านของดร.นี่ก็เสนอได้เลยนะครับ Okay, let's talk about our training tonight, and we'll start with the immune system. ก็พูดถึงการฝึกอบรมเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับพูดถึงในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา So first, there's two main categories or purposes of what the immune system is supposed to do for you. ก็นะครับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยก็คือว่ามีหน้าที่หลักด้วยกัน2ประการครับ So how do we keep things out? วิธีแรกนะครับเราจะกำจัดนะครับทางด้านของสิ่งต่างๆที่จะเป็นอันตรายสุขภาพของเราออกไปจากร่างกายเราได้ยังไง Our skin is one way. แน่นอนนะครับผิวหนังของเราก็เป็นเกราะตามธรรมชาติของเรา We cough and we sneeze when we get something in our lungs. ถ้ามีอะไรเข้าไปในระบบทางเดินหายใจของเราใช่ไหมครับเราก็ไอแล้วก็จามมันออกมา But sometimes things get in anyway, and so our immune system's job is to help us get rid of things that could make us sick. ก็อย่างไรก็แล้วแต่บางครั้งนะครับสิ่งแปลกปลอมที่เป็นอันตรายก็ยังเข้าไปในร่างกายของเราระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก็ช่วยทำลายเพื่อให้ร่างกายของเรามีความปลอดภัยครับ Now, to do those jobs that the immune system is trying to accomplish, it does three different things to make that happen. ก็ในการที่จะทำสิ่งต่างๆระบบภูมิคุ้มกันจะทำหน้าที่ได้บางทีก็มีนะครับ3องค์ประกอบด้วยกัน The first is to neutralize things that get in. So if we breathe in a bacteria or we eat some bacteria, and then we get rid of those things through our immune system. ก็ระบบภูมิคุ้มกันของเราช่วยกำจัดนะครับทางด้านของสิ่งเป็นพิษไม่ใช่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่เราเนี่ยสูดดมเข้าไปหรือว่าเรากลืนกินเข้าไปด้วยความไม่รู้ And sometimes we might eat something that is not a bacteria or a virus, it's just something that's foreign, a molecule or something in the air. That's what we would call like a toxin. Our immune system gets rid of those too. ก็นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเชื้อจุลินทรีย์แบคทีเรียหรือไวรัสที่เป็นอันตรายของร่างกายบางครั้งเรากินอะไรเข้าไปนะครับซึ่งเป็นสิ่งมีพิษสารที่เป็นมิตรต่อร่างกายระบบภูมิคุ้มกันก็ช่วยกำจัดด้วยนะครับ Now, those we just call environmental substances. So that can be something in dust or it can be something that can irritate the skin, but it's not alive, it's just something that can cause problems for your body. So our immune system also gets rid of those. ก็ระบบภูมิคุ้มกันของเราก็ช่วยกำจัดด้วยนะครับบางครั้งอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีชีวิตไม่ใช่เชื้อโรคนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งต่างๆตามสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายกับร่างกายของเรานะครับเช่นฝุ่น PM 2.5 ที่เราก็ทราบมันเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ And third, the other thing the immune system does is it helps get rid of cells in our own body that aren't working right. ก็แน่นอนนะครับช่วยกำจัดในเรื่องของเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยซึ่งมันไม่ทำหน้าที่ของมันอีกต่อไปแล้ว Our body is always making new cells, always growing new ones, and sometimes things don't work perfectly. And if they don't, then the immune system helps get rid of that cell so that we can continue to function at our best. ร่างกายของเรามีการผลิตเซลล์ใหม่ๆในร่างกายของเราตลอดเวลานะครับถ้าเซลล์ต่างๆที่ผลิตออกมาเนี่ยมันไม่สามารถทำหน้าที่ของมันได้หรือว่าทำหน้าที่ปกป้องระบบภูมิคุ้มกันก็ช่วยกำจัดทิ้งไปด้วยครับ Now, a third way that we can think about the immune system is how our immune system fights off these threats in our lives. ก็นะครับสิ่งที่เราจะคิดในเรื่องของการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันก็คือว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยจะสามารถต่อสู้นะครับกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นสเตรสที่เข้ามานะครับกับร่างกายของเราได้อย่างไร The first is called innate immunity, which is our ability to respond very quickly to something that might cause us harm. ก็แน่นอนนะครับอย่างแรกที่เรียกว่าเป็น innate immunity ก็คือระบบภูมิคุ้มกันที่เป็นโดยธรรมชาติที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์สามารถตอบสนองต่อสู้กับสิ่งที่เข้ามากับเราได้อย่างทันทีสิ่งที่เข้ามากับร่างกายเราได้ทันทีครับ A great example of this is when you cut your finger. It gets red and it gets inflamed and it scabs and then it starts to heal. That's all part of innate immunity, our ability to keep bacteria out of a wound. ก็แน่นอนนะครับภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติของเราสมมติว่าร่างกายของเรานะครับถ้าเกิดว่านิ้วของเราเกิดบาดแผลขึ้นมาก็เลือดก็จะไหลใช่ไหมครับหลังจากนั้นเลือดก็จะหยุดการตกสะเก็ดขึ้นมาสุดท้ายนะครับเมื่อสะเก็ดหยุดแล้วร่างกายของเราผิวหนังของเราก็กลับมาเป็นอย่างเดิม The second type is adaptive immunity, which is when we've gotten sick, our body remembers and we never get sick from the same thing again.
และก็ระบบภูมิคุ้มกันที่2เป็นระบบภูมิคุ้มกันที่เรียนรู้จากการปรับตัวนะครับสมมุติว่าเราป่วยด้วยโรคใดโรคหนึ่งนะครับและเมื่อเราหายดีแล้วเนี่ยร่างกายของเราจะเรียนรู้แล้วก็จะไม่กลับไปป่วยด้วยโรคนั้นอีกครับ Unfortunately, bacteria and viruses, they change, and so we still get colds and flus from different bacteria each time. But that one time, you're never going to get that one again. เพราะฉะนั้นนะครับบางท่านอาจจะสงสัยนะครับแน่นอนว่าแบคทีเรียไวรัสต่างๆนั้นมีการนะครับกลับกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลานะครับทำให้เราอาจจะรู้สึกเป็นหวัดนะครับแต่ว่าเป็นหวัดจากทางด้านของแบคทีเรียไวรัสสายพันธุ์อื่นนะครับไม่ใช่จากสายพันธุ์เดิม Okay, at the end, let me go back one. So that's the end of our first section about immunity. So at the end of each section, I want to know if any of you have a question you would like to ask. And then maybe if you ask a question, they gave me some prizes to give away. ก็อันนี้เป็นส่วนแรกนะครับของการนำเสนอถ้าท่านมีคำถามใดๆถามดร.ได้ทันทีนะครับมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมอบให้ด้วยนะครับถ้าถามคำถามถูกใจครับ So now maybe you'll pay more attention if we give away a prize. ตอนนี้ไม่มีใครกล้าหลับอีกแล้วใช่ไหมครับ So does anyone have any questions about the immune system? เพราะฉะนั้นมีคำถามใดๆไหมครับเกี่ยวกับส่วนแรกครับระบบภูมิคุ้มกันที่ดร.นำเสนอไป Right here. Yes, go ahead. ระบบภูมิอันนี้มีมากที่ไหนกันในร่างกายเรา Where in what organs in our body that this immune system function the most? Good question. Thank you. So the immune system is not in any one location. It's located all throughout the body. There's the most concentrated is called the spleen. It's right about here. Then we have lymph nodes all throughout our body. And we have a lot, about 70% of our immunity is in our gut or with our intestines. ก็จริงๆแล้วนะครับมีอยู่ทั่วร่างกายของเรานะครับระบบภูมิคุ้มกันนั้นมันดูนะครับอยู่ทั่วร่างกายทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับช่องท้องทางด้านขวาของท่านอยู่นะครับขอโทษนะครับทางด้านซ้ายของท่านตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อมต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราทั้งหมดนะครับแต่โดยแล้ว70%นะครับก็อยู่ในระบบนะครับทางด้านของช่องท้องของท่านคือลำไส้ของท่านนั่นเองSo why do you think so much of our immunity is in our gut, our intestines? ทำไมคิดว่าระบบภูมิคุ้มกันส่วนใหญ่ในร่างกายของมนุษย์นั้นมันจะอยู่ที่บริเวณลำไส้ของเราครับเพราะว่าเป็นที่เอาอาหารลงไปเป็นสิ่งที่ของภายนอกเข้าไปสู่ในร่าง When กา you ย eat the food you have to be digest most of it is in your intestine That's right. The most foreign, something outside of our body that goes into our body is in the food that we eat. ก็แน่นอนนะครับทางด้านของสิ่งแปลกปลอมภายนอกนะครับที่จะเข้าไปในร่างกายของเรามากที่สุดก็คืออาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั่นแหละครับ Yes. So that's why our immune system is very focused on making sure it protects us from many harmful things that might be in our food and recognizing good things too. และก็แน่นอนนะครับทางด้านของระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับก็เลยสามารถที่จะปกป้องของร่างกายของเรานะครับจากทางด้านของสิ่งแปลกปลอมที่จะเกิดขึ้นกับอาหารที่เรารับประทานเข้าไปมากที่สุดแล้วก็สามารถจำแนกนะครับสารอาหารต่างๆที่เป็นประโยชน์กับร่างกายของเราได้ด้วยครับ We can do one more question on immunity if someone else has a question for มี us. อีกสักหนึ่งคำถามไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน Yes, please. มันเหมือนกับวัคซีนที่เขากระตุ้นให้กับเด็กแรกคลอดหรือคนปัจจุบันตอนนี้เสร็จไหมระบบภูมิ ภูมิคุ้มกันกับวัคซีนเนี่ย the immune system can make an analogy is like the vaccination that you give to the infant so that the infant will be safe from all kind of disease Yes, so the second one right here, what you're talking about, the vaccine that you would give to a child is called as part of adaptive immunity. So you're giving them something that will keep them from getting that particular illness ever during their life. ก็ใช่นะครับอาจจะเปรียบเทียบกันได้นะครับวัคซีนให้กับเด็กต่างๆนะครับที่เด็กแรกเกิดเด็กที่อยู่ยังเยาว์วัยอยู่เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะคล้ายคลึงกับนะครับระบบภูมิคุ้มกันแบบที่มีการปรับตัวเพื่อให้ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนั้นไปตลอดชีวิตครับ So we're going to talk about transfer factor next, and transfer factors work best more primarily in the innate immune system, okay? They're not protecting against any one disease, but across many possible potential infection.
เดี๋ยวจะพูดให้ทราบนะครับเกี่ยวข้องกับทางด้านของ transfer factors นะครับซึ่งก็จะทำงานอยู่ในทางด้านของระบบภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติในร่างกายของเราแล้วก็สามารถที่จะดูแลนะครับป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้ต่างๆนานาครับ This looks nice. Okay, let's start our transfer factors section with a video. เดี๋ยวเริ่มต้นโดยการชมวิดีทัศน์ก่อนครับ The immune system protects your body. It is essential for survival. When your immune system works the way it should, you can feel well. Your immune system is evolving every day as it fights the host of health threats in today's modern world. For life, transfer factor is nature's way of strengthening your immune system. For life, transfer factor educates your immune cells. For life, transfer factor supports your immune system's ability to recognize, respond to, and remember potential health threats. When you feel healthy, you can live your best possible life. That's a pretty exciting, energetic video, don't you think? เป็นวิดีโอที่ทำให้สุดตื่นเต้นนะครับช่วยเพิ่มพลังให้คุณเมื่อคุณได้ดูใช่ไหมครับ Good, so let's talk a little bit more about transfer factors and kind of how they work. And we'll do some examples up here, and I hope you have a good time. This is my favorite section. จริงๆส่วนนี้นะครับดร.ชื่นชอบมากทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับเดี๋ยวดร.จะบอกนะครับว่าทางด้านของ transfer factor นั้นมันทำหน้าที่ได้อย่างไร Okay, so transfer factors are really small. This unit, this kilodalton right here, is a measurement that you use to measure molecules. ก็นะครับหน่วยการวัดตรงนี้กิโลดัลตันนี้นะครับต้องบอกเลย transfer factor นั้นเป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆนะครับก็กิโลดัลตันนั้นเป็นหน่วยการวัดโมเลกุลครับ So I wanted to understand what that meant in real size compared to a real world things that we recognize. ถ้าจะเปรียบเทียบขนาดนะครับกับวัตถุต่างๆที่เราเห็นกันในชีวิตประจำวันเดี๋ยวมาดูกันครับ So if you start with a regular sized person, like any of us here, approximately 60 kilograms, that gives you a real life size person. ก็ลองนะครับดูขนาดร่างกายของคนปกตินะครับทั่วไปก็ยุว่าสำหรับน้ำหนัก 60 กิโลกรัม Now if you take something that is 60 times smaller than a person, you have a mango or a melon that's only 1 kilogram. ก็สมมตินะครับถ้าดูลักษณะของมะม่วงใหญ่ๆสักลูกหนึ่งนะครับหรือว่าทางด้านเมลอนเนี่ยผลแตงใหญ่ๆสักลูกหนึ่งประมาณ1 กิโลกรัมก็เล็กกว่านะครับร่างกายของมนุษย์เรา60 เท่าใช่ไหมครับ So that's something you can hold in your hands. ถือไว้ในมือได้เลยนะครับ Now, if we go 1,000 times smaller than that, we get to a paperclip, 1 gram. นะครับถ้าเล็กลงไปนั้นอีกนะครับ 1,000 เท่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ก็คือว่านะครับคลิปหนีบกระดาษ1ชิ้นครับ1 กรัมครับน้ำหนักของมัน You can hold that between 2 fingers. ก็เอานิ้ว2 นิ้วนะครับก็คือว่าจับไม่ได้เลยใช่ไหมครับคลิปหนีบกระดาษ
Now, what's 1,000 times smaller than that? ถ้าเล็กกว่าคลิปในกระดาษอีก 1,000 เท่านะครับ A single ice crystal or a snowflake. ก็ถ้าเป็นนะครับเหมือนกับเกล็ดหิมะที่ร่วงลงมาเลยนะครับขนาดประมาณ1 มิลลิกรัมเท่านั้นน้ำหนักนะครับ So you could feel or have a little crystal of ice in your hand, but you can't feel its weight. It's too small. เกล็ดน้ำแข็งใช่ไหมครับเวลาที่จับบนมือก็รู้สัมผัสได้ แต่ว่ามันแทบจะไม่มีน้ำหนักเลยเพราะไม่รู้สึกถึงความหนักของเกล็ดน้ำแข็งเลย Now here's the amazing part. To get to the size of transfer factors, you go 600 billion quadrillion times smaller than an ice crystal. แต่ถ้าพูดถึงนะครับ transfer factor นั้นถ้าเปรียบเทียบกับขนาดของเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยมันเล็กลงไปอีกนะครับไม่เท่าไหร่นะครับ600,000 ล้านเท่าครับ So that tells you just how small molecules are. นั่นแหละครับโมเลกุลของเรานั้นเล็กมากทีเดียวน่าทึ่งนะครับ Which also means that there's like trillions of transfer factor molecules in every capsule of 4-life transfer factor. เพราะฉะนั้นนะครับในทุกๆแคปซูลของ transfer for life factor เนี่ยมีนะครับทางด้านโมเลกุลของ transfer factor เนี่ยอยู่เป็นล้านเลยนะครับ So then I wanted to know, okay, now we know how small it is. Now how does it work? ตอนนี้เรามาดูกันนะครับเรารู้ขนาดของแล้วเราดูว่ามันจะทำหน้าที่ของมันได้ยังไง So let's imagine, I'm going to do my miming skills. They're not very good, but let's imagine I have a round ball right here. สมมุตินะครับว่ามีลูกบอลทรงกลมขนาดนั้นอยู่นะฮะ And I am a transfer factor. แล้วก็สมมุติว่าดรเป็น transfer factor So I'm going to come up to this cell. I'm going to connect with the surface of the cell. แล้วก็หลังจากนั้นนะครับตัว transfer factor นั้นก็จะเข้ามาสัมผัสนะครับเชื่อมต่อกับทางด้านของเซลล์ And the cell's going to make a little space. และก็นะครับจาก I'm going to climb in. ผิวของเซลล์นะครับ transfer factor ก็จะเจาะเข้าไป I'm going to go bind to something in the cell. แล้วก็จะเข้าไปนะครับจับยึดบางอย่างที่อยู่ในเซลล์ It's going to make something else, a signal. ก็จะมีการส่งสัญญาณบางอย่างเข้าไปในเซลล์ It's going to go to the other side of the cell แล้วก็ไปทางอีกด้านหนึ่งของเซลล์ and go right back out again. แล้วก็ออกไปจากเซลล์อีกครั้งหนึ่ง To signal other cells that are nearby. เพื่อไปส่งสัญญาณให้กับเซลล์ที่อยู่โดยรอบครับ That's what this picture is showing you right here. นั่นแหละครับเป็นภาพที่อยู่ในนะครับภาพที่อยู่บนจอนี้ So when a transfer factor signals a cell in your immune system, it teaches that cell something about its environment and then passes that signal along to other immune cells. ก็เมื่อนะครับ transfer factor นั้นก็คือว่าเข้าไปในเซลล์ของคุณเนี่ยมันจะส่งสัญญาณนะครับเข้าไปในเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันของคุณนะครับและมันก็จะมีการถ่ายโอนนะครับสัญญาณตัวนั้นเนี่ยไปยังระบบภูมิคุ้มกันอื่นๆครับ So when we're talking about a communication network, it simply means how immune cells tell other immune cells what's going on in your body. ก็นะครับมันพูดถึงเครือข่ายของระบบของการสื่อสารติดต่อกันนั่นเองนะครับว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยในร่างกายของคุณเนี่ยมันนะครับส่งสัญญาณหรือว่าสื่อสารกับเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันอื่นๆในร่างกายของคุณอย่างไรครับ Now what does a transfer factor molecule look like? เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าโมเลกุลของ transfer factor เนี่ยมันหน้าตามันเป็นยังไง If you imagine a field of flowers, no two flowers are exactly the same. ถ้าเราไปดูนะครับหรือว่าไปดูสวนดอกไม้นะครับสักสวนแห่งหนึ่งที่มีดอกไม้ไม่มีดอกไม้ดอกไหนนะครับที่สองดอกที่หน้าตามันจะเหมือนกันเป๊ะทุกอย่าง The petals have a little different shape or a different size or a different color. ก็สีสันนะครับลักษณะของช่อลักษณะของกลีบต่างๆมันก็มีความแตกต่างกันอยู่ But all of them have a very similar stem. The stem is very similar, always looks about the same. แต่ว่าก้านนะครับของดอกไม้ที่เราก็ไปดูสมมติเข้าไปในสวนดอกไม้เนี่ยก้านมันดูคล้ายคลึงกันมากใช่ไหมครับก้านของดอกไม้ทุกดอก And what we've learned about transfer factor molecules is they have a portion that's very much the same, like a stem. Then they have a portion that's different depending on what bacteria or what immune thing it is signaling. ก็นะครับทางด้านของทางด้าน
transfer factor ก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับมันมีส่วนหนึ่งของ transfer factor ที่มีลักษณะของการที่มันเป็นก้านนะครับที่เหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ส่วนของดอกเนี่ยมันมีนะครับส่วนที่ต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะของสัญญาณที่ส่งเนี่ยในระบบภูมิคุ้มกันเป็นยังไงครับ So if I go back, this part is like the petals of the flower, and this part is like the stem. ก็ในส่วนนี้นะครับเหมือนกับทางด้านของตัวนะครับถ้าคือจากตรงที่ใต้จากก้านลงมานะครับและถ้ากินไปนะครับทางด้านส่วนขึ้นไปก็เป็นก้านของดอกไม้ Now, what does that mean? สิ่งนี้มีความหมายยังไงครับ Every transfer factor is tuned, or it recognizes a particular type of bacteria or invading organism. เพราะฉะนั้นนะครับ transfer factor ทุกๆตัวเนี่ยสามารถจดจำนะครับจำแนกทางด้านของแบคทีเรียนะครับหรือว่าสิ่งต่างๆที่จะเข้าไปทำอันตรายกับร่างกายของเราได้ So I've given 4 examples of just different types of bacteria, but there are thousands, millions of different types of bacteria in the world. อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของแบคทีเรีย4ชนิดนะครับเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วนะครับแบคทีเรียที่อยู่ในโลกนี้มีมากมายหลายล้านชนิดครับ So that means there needs to be millions of different types of transfer factors to teach your body about the many different types of bacteria. ก็หมายความว่านะครับก็คงจำเป็นที่จะต้องมี transfer factor เนี่ยมากมายหลายล้านชนิดเช่นกันที่จะสามารถสอนร่างกายคุณให้จำแนกแบคทีเรียที่มีอยู่หลายล้านชนิดเช่นกันครับ So remember, how many transfer factors are found in every capsule of transfer factor? เพราะฉะนั้นจำได้หรือเปล่านะครับดรเพิ่งบอกว่ามี transfer factor เนี่ยมากมายเท่าไหร่นะครับใน1แคปซูลครับ Yeah, millions, trillions, yes, because there are so many different types of bacteria and other threats in the world. The transfer factor prepares you for those. ก็แน่นอนนะครับมีเป็นล้านเลยทีเดียวนะครับของ transfer factor ใน1แคปซูลนะครับซึ่งทางด้านของมีการเตรียมร่างกายคุณให้พร้อมกับรับมือกับแบคทีเรียนะครับต่างๆ Okay, let's look at transfer factor in another way. เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับ transfer factor ในอีกมุมมองหนึ่ง Okay, how many of you in this room went to school and learned how to read? ก็มีใครบ้างนะครับที่เราไปเรียนหนังสือนะครับไปโรงเรียนแล้วเรียนกันในเรื่องของการอ่านหนังสือในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้นะครับฟังพูดอ่านเขียนมีท่านบ้างมีกี่ท่านบ้างครับ And how many of you have already forgotten how to read? ก็มีใครบ้างครับนะครับว่าอ่านหนังสือยังไงลืมไปแล้วครับอ่านหนังสือไม่ได้มีไหมครับ How many of you know what 2 plus 2 is? มีใครทราบบ้างว่า2 บวก 2 เป็นเท่าไหร่ครับ And then forgot later in life. แล้วปรากฏว่า2 บวก 2 เป็นเท่าไหร่ทราบแล้วนะครับแล้วภายหลังลืมไปแล้วครับว่า2 บวก 2 เป็นเท่าไหร่ No. Once we've learned something, we go to school, we learn something, and it benefits us for all of our life. ก็เราเข้าไปเรียนนะครับหลังจากที่เราเรียนรู้นะครับบางสิ่งบางอย่างแล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ที่เราใช้ได้ตลอดชีวิตใช่ไหมครับ Now, that cells, our immune cells, are just like that. Once we educate them, we teach them by providing them with transfer factor, they remember during their lifetime. ก็เช่นเดียวกันนะครับทางด้านของเซลล์นะครับภูมิคุ้มกันต่างๆหลังจากที่เราสอนมันแล้วเนี่ยมันจะสามารถนะครับเรียนรู้ไปได้ตลอดชีวิตนะครับที่มันยังมีชีวิตอยู่ But the lifetime of one cell is short. It only lasts a few months. แต่ว่าอายุขัยนะครับของ1เซลล์เนี่ยอายุมันสั้นมากนะครับมีอายุไม่กี่เดือนเท่านั้น 2-3 เดือนเท่านั้น So that's why we need to take transfer factors regularly, because we're always constantly educating our immune system as our cells die and new ones grow. ก็แน่นอนนะครับเรามีเซลล์ที่ตายไปเซลล์ที่สึกหรอไปนะครับมีการร่างกายเราสร้างเซลล์ใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องกิน transfer factor เข้าไปนะครับเพื่อสอนทางด้านของเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราอยู่ตลอดเวลาครับ Does that make sense? เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มีเหตุผลใช่ไหมครับ Yeah. มีหรือไม่มีครับ Yes. Okay, so in summary of this section, when a immune cell comes in contact with its target. So an immune cell is
or when an immune cell that's been taught by a transfer factor, it then can signal and share that message with other immune cells. ก็แน่นอนนะครับเมื่อทางด้านของก็คือว่าตัวเซลล์ภูมิคุ้มกันได้รับการสอนโดย transfer factor แล้วนะครับมันก็จะเข้าไปนะครับและก็จะทำการสื่อสารส่งสัญญาณกับทางด้านของเซลล์ภูมิคุ้มกันอื่นๆในร่างกายของเราครับ I can't remember. Yes, that is the last one. Okay, so let's take another pause now, and I want to give you a chance to ask questions about transfer factors, what they look like, how they work, and any questions you have. มีคำถามใดๆไหมครับว่าทางด้านของ transfer factor นั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรทำงานยังไงบ้างครับ Okay, we have two questions. This gentleman here, and then this gentleman here. ก็เดี๋ยวนะครับ Go ahead. สุภาพบุรุษทั้งสองท่านนะครับ Then on me first. Okay. When you want to compare the size of the transfer factor to like something, for example, other supplement, Yeah. let's say cordyceps or something like that, you know, I mean, how different are they? I mean, the size of the product itself. So some ingredients are going to be molecule sized, like a vitamin, or it's going to be very small, or an amino acid, or very small. Transfer factors are a little bigger than that, but they're smaller than, say, fiber or sugar or like carbohydrate or protein. So they're kind of in between molecule size and kind of long chain things that we might eat in our food. ก็ขนาดของมันนะครับอาจจะบอกไว้ว่าอาจจะเล็กกว่านะครับทางด้านของขนาดของทางด้านของวิตามินนะครับหรือทางด้านของแต่ว่ามันนะครับก็ไม่ใหญ่เท่าขนาดของทางด้านของเส้นใยนะครับหรือว่าคาร์โบไฮเดรตต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีลักษณะของการที่จะนะครับเป็นลักษณะของมีขนาดมันเท่ากับโมเลกุลนะครับและก็เชนของมันเนี่ยเป็นเชนที่ยาวครับ I think you need a bag. Okay, over here. ภาษาที่ภาษาไทยมันทำงานร่วมกับเซลล์ที่มันไปสัมผัสทุกเซลล์เลยตรงนี้ถ้ามันสัมผัสเนี่ย It will function with every cell that it's contact right the immune cell The transfer factor will function on any transfer immune factor cell. transfer factor หมายถึงว่า transfer factor เนี่ยเว ถ้า ลา มันไปสัมผัสกับเซลล์เนี่ยมันจะทำงานร่วมกันได้ when it's get in contact with with the cells in the body it will work with all the cells that it's contact is that correct Within the immune system, yes, they function. They're in the immune system, not all cells, but immune cells. Yes. ภายในเซลล์ที่เป็นเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่เซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายจะเป็นเซลล์ในระบบที่เป็นเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายครับเมื่อ transfer factor นี้ไปสัมผัสเข้า แบบว่าในสตรีในสตรีนะในโบนเมโลอย่างนี้ใช่ไหม Yes, in the spleen, in the bone marrow. Yes, because the immune system is all throughout the body. So yes, there is an effect that will happen throughout the body as a result. Yes. ก็มีผลนะครับทั่วทั้งร่างกายไม่ใช่แต่เฉพาะในไขกระดูกหรือว่าในม้ามเท่านั้นนะครับทั่วร่างกายเนื่องจากเรามีเซลล์ ลิมโนด Lymph nodes. ลิมโนด หมายถึงรวมทั้งทางด้านของต่อม The immune cells that will be in the thyroid. Yes, but not yes. มีเซลล์ภูมิคุ้มกันที่อยู่ในต่อมไทรอยด์ของเรานะครับแต่ไม่ใช่ตัวต่อมไทรอยด์นะครับ Thank you. If you have another question, I don't have any more prizes for this round. ก็ในรอบนี้นะครับท่านถามคำถามได้แต่ว่าดรไม่มีรางวัลให้ในรอบนี้แล้วนะครับ But I still want to answer your แต่ question. ว่าอย่างนั้นก็อยากจะตอบคำถามท่านอยู่ดีถ้าท่านอยากจะรู้นะครับอยากทราบได้นะครับ ที่เมื่อกี้ดรบอกว่าเขาเข้าไปให้ข้อมูลจากเซลล์หนึงแล้วก็ออกไปเลยครับแล้วสุดท้ายมันก็สลายไปในร่างกายเราเลย and eventually it will dissolve out of our body we're talking about the transfer factor So there is some transfer factor that will signal a cell. The immune system is very complicated. Sometimes it shares a signal, sometimes it acts in the local space, sometimes it starts an entire immune reaction. So our goal is to get transfer factors throughout our body by consuming them and communicating primarily with the immune system in the gut, which then sends signals outward as needed.
ก็นะครับก็คือหลักๆของเรานะครับเมื่อเราทาน transfer factor เข้าไปเนี่ยเราต้องการให้มันเข้าไปทำหน้าที่นะครับกับทางด้านของเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยที่อยู่ในทางด้านของระบบนะครับลำไส้ระบบการย่อยอาหารของเรานะครับแล้วก็มีการส่งสัญญาณเนี่ยนะครับไปยังระบบอื่นๆที่อยู่ในร่างกายของเราครับ You had your hand up earlier, actually. Let's just lady ถา go มเป็น first ภาษา and ไทย then นะคะ ครับ อยากถามว่าtransfer factor 1 แคปซูลสามารถที่พอกินเข้าไปแล้วสามารถ work ในร่างกายเราทั้งหมดสัมพันธ์กับเซลล์ทั้งหมดในร่างกายเราได้ไหม1 แคปซูล One capsule of transfer factor if you consume it is gonna work in all over your body for one capsule Digestion and immunity is complex, and so it gets to some. And so my point is transfer factors need to be taken regularly. I take them every day because there's lots of complexity in digestion, and then there's complexity in immune systems and how strong and how responsive your immune system is that day. So we don't know all the details of your question, but we do know that regular use improves your immunity over time. ก็นะครับบอกว่าการทานนะครับทางด้าน transfer factor เป็นประจำเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของท่านนะครับเนื่องจากทางด้านของระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยนะครับรวมทั้งระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางด้านของอาจจะไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้โดยตรงๆนะครับแต่ว่าดร.เองก็ทานนะครับ transfer factor เป็นประจำเพื่อเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายครับภูมิคุ้มกันที่สกัดจากจุลินทรีย์จำพวกท็อกซอยอะครับที่เป็นวัคซีนภูมิคุ้มกันนะครับแตกต่างกับทานโฟแฟกเตอร์เยอะไหมครับ Immunity that you extract from let's say the toxin is different from transfer factor The immunity you extract from what? เป็นอะไรนะครับตัว เป็ นั้น นพวกสารสกัดที่เขาใช้กันนะครับ extraction พวก from สกัดจากจุลินทรีย์พวกนี้ from ครับ organism from other organism the immunity system enhancement that extract from other organism do you have any relevant information how it's different from transfer factor Can you give me an example of what ย other กตัวอย่างได้ไหมครับ organism ที่ทางคุณพี่พูดถึงเช่นอะไรครับ ก็อย่างสมมติว่าคนถูกงูกัดใช่ไหมครับแล้วทีนี้เขาต้องการภูมิคุ้มกันพวกวัคซีนนะครับ vaccine เซรุ่มอะครับ cell ใช่ Oh, from serum or from blood? ต่างกันเยอะไหมครับต่างกัน this is different That's a good question because that's my next section. จริงๆแล้วนะครับคำตอบอยู่ในเซสชันต่อไปที่ทางด็อกเตอร์นะครับจะอธิบายต่อนะครับ So I'll answer that right now. Let's move on. เพราะฉะ Okay. นั้นเดี๋ยวตอบตอนนี้เลยครับ So when transfer factors were first discovered, that was done just as you said. The initial researchers took whole white blood cells from one person and they injected them into another person. ก็นะครับทางด้านของท่านแรกนะครับทางด้านของนักวิจัยท่านแรกที่ค้นพบ transfer factor ก็คือว่าเป็นการนะครับก็คือว่าสกัดเอาทางด้านของเซลล์เม็ดเลือดขาวทั้งหมดจากคนคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีการถ่ายโอนเนี่ยไปให้กับบุคคลอีกคนหนึ่งครับ And those experiments worked. They were able to transfer immunity from one person to another because then they would the person that had an illness, they were able to transfer their cells to the other person, give that person the same illness, and they did not get sick. So whole cell worked. เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการถ่ายโอนนะครับเซลล์แบบนี้ทำได้นะครับก็คือว่าลักษณะของคนที่มีการป่วยอยู่นะครับเวลาที่มีการถ่ายโอนเซลล์เนี่ยจากคนคนนั้นไปยังอีกคนคนหนึ่งนะครับคนที่ได้รับการถ่ายทอดเนี่ยปรากฏว่าไม่ป่วยนะครับ Then they discovered that it didn't require whole cells, that there was something in those cells that provided that transfer of immunity. ก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องตัวเซลล์ทั้งหมดนะครับตัวเซลล์ทั้งตัวที่จะมีการถ่ายโอนกันไปนะครับแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวเซลล์นั่นแหละครับที่จะสามารถช่วยในเรื่องของการถ่ายทอดระบบภูมิคุ้มกันไปให้อีกคนหนึ่งได้ครับ So they discovered that humans could that human transfer factors could be given to other humans. ก็ค้นพบนั่นเองนะครับว่านะครับทางด้าน transfer factor ที่อยู่ในตัวของมนุษย์เราคนหนึ่งเนี่ยสามารถถ่ายทอดไปให้กับมนุษย์อีกคนหนึ่งได้ครับ And for many years they explored that idea of how can we transfer immunity from one person to another and can it help with different diseases and what are they what's important. And so there was a lot of just
laboratory research to try to understand this. ก็มีงานวิจัยต่อจากนั้นอีกมากมายหลายปีเลยทีเดียวนะครับในห้องทดลองเชิงปฏิบัติการนะครับในเรื่องของการที่จะถ่ายทอดระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของมนุษย์ของเราเนี่ยไปสู่นะครับร่างกายของมนุษย์คนอื่น After, sometime later, then someone decided that there might be the possibility of transfer factors being transferable from a different type of animal to a human. และก็ภายหลังนะครับก็คือว่ามีผู้ค้นพบนะครับว่า transfer factor เนี่ยสามารถถ่ายทอดได้นะครับจากสัตว์ประเภทอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายของมนุษย์ได้ครับ It was really this technology, this discovery that cow colostrum and egg yolks carried immune transfer factors that would be functional, that would work in people. ก็มีการค้นพบนั่นเองนะครับว่าน้ำนมเหลืองนะครับจากนมวัวของแม่วัวเนี่ยรวมทั้งไข่แดงจากไข่ไก่เนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอด transfer factor นะครับซึ่งมีระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ได้ครับ So I thought you might like to see a picture, but colostrum, when it first comes from a cow or a human, is dark yellow, whereas normal milk, of course, is white. ก็น้ำนมเหลืองหรือว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะมาจากแม่วัวนะครับหรือมาจากทางด้านของหญิงที่เพิ่งคลอดบุตรใหม่ๆจะมีสีเหลืองค่อนข้างเข้มนะครับถ้าเปรียบเทียบกับน้ำนมปกติ And one of the reasons this is darker in color is it's higher in protein and immune molecules that are being passed from the mother to the baby calf or baby. ครับทางด้านของนะครับมันมีโปรตีนอยู่เข้มข้นมากทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับสามารถที่จะมีนะครับสารที่จะไปช่วยสร้างเสริมระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยจากแม่ไปสู่ตัวลูกได้ครับ So what we do at 4Life is we take whole colostrum and we concentrate it so that only the immune fraction is collected. ก็นะครับเรามีการเก็บเฉพาะเซลล์นะครับที่เป็นเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันเท่านั้นโดยการทำกระบวนการของการสกัดอย่างเข้มข้นนะครับจากน้ำนมเหลืองครับ This is why we have trillions of transfer factor molecules in one capsule because we're not using the whole colostrum, we're using only the part of it that has immune activity that will be benefit to you. เราไม่ได้ใช้น้ำนมถั่วเหลืองทับขอโทษนะครับน้ำนมเหลืองทั้งหมดนะครับเราก็คือว่ามีการกระบวนการการสกัดเนี่ยทำให้ใน1แคปซูลของ transfer factor เนี่ยครับมี transfer factor โมเลกุลเนี่ยเป็นล้านๆเลยทีเดียวครับ Now you'll also notice in Trifactor that we have another product called Nanofactor. ก็ใน Trifactor ของเรานะครับเราก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Nano Fraction นะครับ Now these are 2 times smaller than transfer factor, than the ultra factor. แล้วก็แน่นอนนะครับก็เล็กเป็น2เท่านะครับของ transfer factor ครับ So to answer to point to the question the gentleman in the back asked earlier, these have a little different shape and they're a little even smaller than the regular transfer factors, and they're less specific and have more of a general effect on the immune system. รูปร่างก็แตกต่างออกไปนะครับแล้วก็มีขนาดเล็กลงไปอีกนะครับมากกว่า transfer factor นะครับแล้วก็นะครับมีลักษณะของการออกนะครับก็คือว่ามีผลเป็นลักษณะของการโยงทั่วไปนะครับไม่เฉพาะเจาะจงนะครับกับทางด้านของตัวสิ่งนะครับทางด้านของแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกายส่วนใดสิ่งใดชนิดใดชนิดหนึ่งโดยเฉพาะ Now, you might have guessed that some of these are already found in the larger fraction, in the 10 kilodalton, in the ultra factor, but we add extra of this to get it higher in concentration. เรามีการนะครับเพิ่มเข้าไปเป็นพิเศษอีกนะครับท่านอาจจะพบว่านะครับจริงๆแล้วนะครับในกิโลดาลตันของ ultra factor นั้นมีอยู่แล้วแต่ว่าเราเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเพื่อให้เกิดความเข้มข้นเข้าไปอีก And it goes through the same process, but the filter is smaller. So if you can imagine a screen or a sifter or something that it's just very, very small screen that only lets the very small molecules go through. ก็เครื่องกรองของเรานะครับก็มีความละเอียดนะครับลงไปอีกมากเลยทีเดียวนะครับลักษณะของการกรองไปเพราะฉะนั้นโมเลกุลที่มีขนาดเล็กจิ๋วจริงๆเท่านั้นนะครับถึงจะกรองออกมาได้ครับ Okay, now if you take all 3 of these together, this is just a summary. We have the 10 kilodalton, the filtrate, this pretty small stuff. You have the chicken egg yolk ovofactor, where chickens pass along immunity to their chicks in the yolk of an egg, and the nanofactor, which is the even smaller immune portion from colostrum.
ก็นะครับทั้ง3ข้อแรกด้วยกันนะครับ ultra factor นั้นนะครับก็เป็นลักษณะของโมเลกุลที่มีขนาดเล็กมากนะครับหน่วยเป็นกิโลดัลตันนั้นการกรองมาจากนะครับน้ำนมเหลืองของแม่วัวนะครับทางด้านของ ovo factor นั้นก็สกัดนะครับมาจากทางด้านของไข่แดงของแม่ไก่ใช่ไหมครับเวลาที่ต้องมีการถ่ายทอดทางด้านของเซลล์ภูมิคุ้มกันไปให้กับทางด้านของนะครับลูกเจี๊ยบและก็ nano factor นะครับเพราะฉะนั้นการกรองออกมาก็จะมีการละเอียดเล็กลงไปอีกจากน้ำนมเหลืองของแม่วัวครับ So it's called trifactor because tri means 3 and we have 3 parts. และก็นะครับในส่วนสุดท้ายคือ trifactor นะครับเนื่องจากทางด้านของส่วนประกอบของนั้นนะครับมีทั้ง3ส่วนที่อยู่ข้างบนทั้งหมดครับ All right, I have 2. Anyone, should we do prizes again or do you want to wait? อยากจะรอก่อนนี้หรือว่าอยากจะเล่นถามตอบเพื่อรับรางวัลกันดีๆครับ We have one more section here, so we can wait till the end, but I have 2 more prizes. Anybody have any questions about history and where transfer factors come from? เพราะฉะนั้นตอนนี้มีใครมีคำถามนะครับหรืออยากจะทราบประวัติความเป็นมาไหมครับว่า transfer factor นั้นมาจากไหนครับ อยากถามว่าทำไมเขาถึงเลือกงัวกับไข่แดงมาทำอย่างนี้ Why did they choose the colostrum from the cow and the egg yolk from from chicken for manufacturing the transfer factors? Good question. The easiest answer is that they're available in high enough volume to provide enough for the world. The cow industry and the dairy industry is very large. We could get these from other animals as well, goats or other sources of milk, but they're not as readily available. ก็จริงๆแล้วนะครับแรงอื่นๆที่จะให้นะครับทางด้านของ transfer factor ที่มีนะครับระบบภูมิคุ้มกันจากทางด้านของสัตว์อื่นๆได้นะครับอย่างเช่นทางด้านของนะครับนมนะครับน้ำนมของแพะก็ได้นะครับแต่ว่าแหล่งที่สามารถหาได้นะครับทั่วโลกจริงๆนะครับก็มาจากทางด้านของน้ำนมของแม่วัวแล้วก็ไข่แดงที่มาจากไก่นี่แหละครับเป็นแหล่งที่หาได้นะครับแล้วก็มีกันอยู่ทั่วโลกครับ ได้ยินมาว่า transfer factor เนี่ยโมเลกุลมีขนาดเล็กกว่าไวรัส100 เท่าจริงไหมครับ This is true that the molecule of the transfer factor is 100 times smaller than the molecule of virus. It would be smaller, yes. I don't know exactly if 100 times. I don't know for sure, but yes, they would because these are very small molecules. They would be much smaller than a virus. Yes. ก็เล็กกว่าไวรัสมากนะครับแต่ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่าเล็กกว่ากี่เท่านะครับ Got my last prize. ของขวัญชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับที่จะให้นะครับ Okay, we have a couple more questions. I'm out of prizes, but I'm glad you're still asking questions. เขาทราบความเห็นเลยนะคะว่าองค์ประกอบของอันแรกนะคะคือ ultra factor SF ใช่ไหมฮะเป็น filtrate from cow ใช่ไหมฮะอันตัว nano factor ก็เป็น extra fine from cow อันเนี้ยมันแตกต่างกันอย่างไร Oh, she would like to know the difference between the ultra factor XF and the nano factor because both of them are from cow colostrum. Yes, it is their size. So the ultra factor is bigger and is more specific to certain bacteria, and nanofactor is smaller and is more of a general immune system molecule signal. ขนาดนะครับของโมเลกุลก็คือ ultra factor นั้นจะรู้ว่าขนาดโมเลกุลนั้นใหญ่กว่านะครับแล้วก็เหมาะในเรื่องของการที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับกับทางด้านของสิ่งแปลกปลอมบางชนิดนะครับที่จะเข้าสู่ร่างกายแต่ว่า nano factor นั้นโมเลกุลนะครับมันเล็กกว่านะครับแล้วก็จะสามารถที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับโดยทั่วไปในร่างกายของเราได้ครับ Thank you. Go ahead. ร่างกายสัมผัสในทางโปรเฟกเตอร์เนี่ยมันมีสูตรโมเลกุลเฉพาะไหมสมมติเม็ดเลือดแดง FP ใช่ไหมธาตุเหล็ก IG อะไรเงี้ยทางโปรเฟกเตอร์ตัวเนี้ยสูตรโมเลกุลมันอะ talking about the chemical formula like the element formula of transfer factor. We know that the majority of the transfer factors are small proteins. They're very short peptides with a unique structure.
เป็นเพปไทด์สั้นๆนะครับเป็นโมเลกุลโปรตีนนะครับเรารู้ว่าทางด้านของนะครับทางด้านของสิ่งนี้นะครับ They're not just straight molecules. They have some, well, they are molecules, but they're slightly larger, more complex. That has each one has a unique straight shape to it. ก็นะครับเป็นโมเลกุลที่มีลักษณะของที่มีความคอมเพล็กซ์นะครับแล้วก็แต่ละโมเลกุลก็จะมีรูปร่างโดยเฉพาะของมันครับ Okay, thank you. Should we move on to our next section? I think. ขอบคุณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อนะครับ So I'm just going to show you a few studies that we've learned a few things. Hopefully they're not too complicated. We'll try to keep them simple and easy to understand. ก็อันนี้แสดงให้เห็นผลการศึกษาบางอย่างนะครับก็หวังว่าจะไม่น่าจะสลับซับซ้อนนะครับควรจะง่ายต่อความเข้าใจ So this was a study that was performed many years ago. It was one of the first studies For Life performed on transfer factor, and found that as we went from regular just ultrafactor to trifactor plus, we got improved immunity with natural killer cell activity. ก็นะครับระบบภูมิคุ้มกันอันนี้เป็นการศึกษาเมื่อหลายปีแล้วนะครับในเรื่องของการที่จะทดลองนะครับทางด้านของผลิตภัณฑ์จากทางด้านของ Full Life Transfer Factor นะครับธรรมดาขึ้นมานะครับกลายเป็น Trifactor แล้วก็กลายเป็นนะครับทางด้านของ Transfer Factor Plus Trifactor Plus นั่นเองนะครับทางด้านของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้รับการเสริมสร้างดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจากการเพิ่มขึ้นของกิจกรรมที่อยู่ในเซลล์ Natural Killer ของเราเนี่ยแหละครับ This showed that natural killer cells, which are part of our innate immune system, were better at fighting off threats with transfer factor. ก็นะครับกับ transfer factor เนี่ยเซลล์ที่เป็น natural killer ของเราเนี่ยจะสามารถต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายได้ดียิ่งขึ้นครับ Now, just recently, with a new partner, we repeated this type of study to validate our results. That's a common thing to do in science, is to make sure we saw the same thing done somewhere else. แล้วก็ด้วยกับหุ้นส่วนใหม่ของเรานะครับเราก็ได้มีการศึกษานะครับวิจัยครั้งนี้ซ้ำขึ้นอีกนะครับเพื่อยืนยันในเรื่องของผลที่ได้จากการทดลองของเราครับ This used a modern technique where they measured every single cell. They can count them and to see how many natural killer cells and how many of the I think they were cancer cells were attacked in that process. ก็อันนี้เป็นการศึกษานะครับดูในเรื่องของเซลล์ทุกๆเซลล์นะครับมีใช้กระบวนการของการนับเซลล์นะครับในเรื่องของทางด้านของกิจกรรมของทางด้านของเซลล์ที่เป็น natural killer นะครับแล้วก็ทางด้านของเซลล์มะเร็งนะครับที่ถูกจับหรือว่าที่ถูกโจมตี So if you stimulate the cells, the natural killer cells, with an artificial, it's called a cytokine, an interleukin, if you want to know. But if you stimulate the cells with artificially, it goes up about 32 times. But if you stimulate them with transfer factor, we saw 100x ability of those natural killer cells to fight off the invader. ก็ทางด้านของนะครับถ้ามีลักษณะของการกระตุ้นนะครับด้วยสารอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ทางด้านของ transfer factor เนี่ยนะครับจะกระตุ้นให้มันเนี่ยมันกิจกรรมของมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น32เท่านะครับของเซลล์ natural killer แต่ถ้าเรากระตุ้นมันนะครับโดยทางด้านของ transfer factor แล้วนะครับกิจกรรมของทางด้านของเซลล์ที่เป็น natural killer นี่จะเพิ่มขึ้นเป็น100 เท่า We also looked at another type of immune cell called the helper T cell. This is part of our adaptive immune system. และก็เซลล์อีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันที่มีการปรับตัวนะครับปรับสภาพในร่างกายของเราเนี่ยเรียกว่าเป็น helper T cell ครับ So when we get sick, we want our immune system to go up, but then we want it to go back down because it takes a lot of energy and can make us tired to be fighting off an infection. ก็เมื่อเราป่วยนะครับแน่นอนว่าระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับในร่างกายของเราก็จะทำงานขึ้นหนักมากกว่าปกตินะครับแต่ว่าเราก็ต้องการให้มันเนี่ยทำงานนะครับลดลงนะครับเพื่อกว่าเมื่อมันทำงานหนักนะครับมันจะใช้พลังงานมากแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยอ่อนครับ So in this case, they artificially stimulated the immune system and found that transfer factors helped bring it back to normal. และในกรณีนี้นะครับมีการกระตุ้นเนี่ยให้ทางด้านของก็คือว่าตัว helper T cell เนี่ยทำงานขึ้นไปหนักกว่าปกตินะครับและด้วย transfer factor เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยนะครับก็คือว่าลดระดับการทำงานของทางด้านของเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยให้ลดลงครับ
Another study we did looked at immune memory or immunoglobulins, which is how our immune system helps target specific invaders. และในส่วนของนะครับในเรื่องของระบบความจำของระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยก็จะช่วยเหลือนะครับคือเป็นระบบนี้ในการช่วยเหลือในการพุ่งเป้านะครับเป็นการเรื่องของการกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในสู่ในร่างกาย And the main message from this result was that after 4 weeks, remember we talked about how you need to take transfer factor consistently. After 4 weeks, we saw a 73% improvement in immunoglobulins, which helps us recognize threats. ก็ในส่วนของนะครับหลังจากที่มีการนะครับ transfer factor เป็นประจำนะครับ4 สัปดาห์ติดต่อกันเนี่ยมันช่วยเหลือนะครับทำให้ทางด้านของหน่วยความจำของระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานดีขึ้นนะครับ 73% นะครับผู้ช่วยเหลือในการที่จะสามารถที่จะจำแนกสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เป็นพิษเป็นภัยกับร่างกายของเราครับ And I think this is the last one. We did one other study on a different type of immune cell called the macrophage. และก็นี่เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันของร่างกายชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า macrophage. And once again, we saw the benefit of macrophages going up. Cytokines are what immune cells use to talk to other cells. Remember when I climbed into the cell and I made something to talk to other cells? Those are called cytokines. ก็กิจกรรมต่างๆนะครับทางด้านของ transfer factor plus นี่ก็ช่วยเหลือนะครับในเรื่องของกิจกรรมของทางด้านของเซลล์ภูมิคุ้มกัน macrophage นะครับ 22% เพิ่มขึ้นและก็ cytokine นะครับก็คือในเรื่องของเวลาที่เซลล์มีการสื่อสารนะครับกับทางด้านของเซลล์ภูมิคุ้มกันอื่นในร่างกายที่เราเรียกกันว่า cytokine นะครับ So the cells worked better, they talked more, and they targeted immune IG, that's a marker to mark things that aren't supposed to be there, and they found threats better. ก็เซลล์นะครับทางด้านของภูมิคุ้มกันนั้นทำงานได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการสื่อสารติดต่อกันได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถพุ่งเป้านะครับเพื่อกำจัดสิ่งต่างๆที่เป็นพิษเป็นภัยที่เข้ามาสู่ร่างกายของเราได้ดียิ่งขึ้นครับ So the big final result is we found in these studies that some things help to normalize the immune system, like with the helper T cells, and others help to make it more effective. So it's very balancing to your immune system. ก็ช่วยสร้างเสริมสมดุลนะครับให้กับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณนะครับในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือนะครับทำให้ทางด้านของเซลล์ภูมิคุ้มกันของคุณเนี่ยทำงานเพิ่มขึ้นเมื่อจำเป็นนะครับแล้วก็ช่วยปรับระดับการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายคุณลดลงให้เข้าสู่สภาวะสมดุลครับ Okay, good job. You made it through all the studies. ก็ท่านได้ศึกษานะครับจบหลักสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ I hope that wasn't too hard ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ and that you learned something from them. และก็หวังว่าคงจะเรียนรู้นะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับ Okay, so we'll summarize this section by reminding you of the different ways that transfer factor helps. So it helps teach your immune system, right? It helps improve your immune system's ability to communicate and to target potential threats, and it provides balance, sometimes up, sometimes down, depending on what you need. ก็ทางด้านของ transfer factor นะครับ for life tri factor นี้แน่นอนว่ามันจะช่วยสอนเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะครับช่วยเป็นลักษณะของการเสริมสร้างนะครับในเรื่องของการที่จะมีการสื่อสารกันของเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายและเขาช่วยปรับสมดุลในเรื่องของการสมดุลในการทำหน้าที่ของเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับไม่ให้มากไม่ให้น้อยไป Another summary. Remember, these are made by the immune system of a cow or a chicken, and they transfer to us for our immune system. ก็แน่นอนนะครับทางด้านของสิ่งนี้สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับสกัดมาจากระบบภูมิคุ้มกันของทางด้านของน้ำนมเหลืองของแม่วัวนะครับหรือว่าไข่แดงกระจายนะครับเพื่อมาใช้ในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์ครับ And finally, they help you recognize threats, respond to threats, and remember those threats. ท้ายที่สุดนะครับมันจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถจำแนกภัยคุกคามต่างๆเข้ามาในร่างกายของเราตอบสนองกับภัยคุกคามได้อย่างเหมาะสมแล้วก็จดจำภัยคุกคามไม่ให้เกิดขึ้นอีกครับ So the last few slides, we have one video to summarize this together. Let's do the video first, and then we'll have just a couple of product slides to summarize the products ก็ themselves. เดี๋ยวดูวิดีทัศน์ก่อนนะครับส่วนต่อไปนะครับค่อยดูนะครับในเรื่องเกี่ยวกับสไลด์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับ What does it mean to raise your immune IQ? Well, it means making it wise. You need a wise and properly balanced immune system so it knows when to fight health threats
how intensely to fight, and when to stop fighting. Transfer factor molecules work with your body to transfer immune wisdom from nature directly to you. They're unlike anything else on the market today. Ramp up your immune system at the foundational level with 4Life Transfer Factor Classic. This product features Ultrafactor XF, a concentrate of transfer factor molecules derived from cow colostrum. 4Life Transfer Factor Trifactor Formula is the perfect way to amp up your immune system. It combines transfer factors from chicken egg yolks and cow colostrum with nanofraction molecules which help communication between immune cells. Blast off your immune system with 4Life Transfer Factor Plus Trifactor Formula, 4Life's highest level of immune system support. It includes Trifactor Formula and Cordyceps, a blend of highly potent ingredients that nourish healthy, innate immune system function. These three products increase natural killer cell activity. In fact, 4Life Transfer Factor Plus Trifactor Formula increases natural killer cell activity by up to 437%. That's like rocket fuel for your immune system. Ramp up, amp up, and blast off your immune system with 4Life Transfer Factor today. Okay, how many of you feel like you understand transfer factors a little better? ตอนนี้นะครับมีใครบ้างที่รู้ตอนนี้รู้จัก transfer factor ดีขึ้นบ้างแล้วบ้างครับยกมือหน่อยครับ How many of you feel like you could go out and teach some of the things I taught you today? มีคิดว่าท่านไหนคิดว่าสามารถที่จะออกไปสอนหรือว่าถ่ายทอดความรู้เรื่อง transfer factor ให้กับท่านอื่นที่อยู่ภายนอกกันได้บ้างครับ นี่ครับนี่ไง And I hope you're more confident. I hope you feel better prepared by being here tonight. ก็หวังว่าตอนนี้นะครับท่านน่าจะได้รับความรู้มากขึ้นเตรียมพร้อมมั่นใจนะครับที่จะออกไปนะครับก็คือว่าถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่น So these last few slides are simply summaries of the products that you saw in the video, and I wanted to just show them to you quickly, and then we'll have a few more questions if you'd like to ask about anything in my presentation today. ก็สไลด์สุดท้ายนี้เป็นการสรุปนะครับรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่ท่านได้ดูไปแล้วนะครับในวิดีทัศน์แล้วก็ในท้ายที่สุดก็ยินดีจะตอบคำถามที่เหลือนะครับถ้าท่านยังมีอยู่ So there's the first one, Trifactor Formula. This is Trifactor Plus. ผลิตภัณฑ์แรกคือ Trifactor Formula นะครับผลิตภัณฑ์ตัวที่สองคือ Trifactor Formula Plus Trifactor Plus is very interesting because we include many different types of extracts and other molecules that have been found to have immune benefits outside of transfer factor. ก็นอก transfer factor นะครับเรามีการสกัดทางด้านของเซลล์ภูมิคุ้มกันอื่นๆนะครับแล้วก็เสริมสร้างไปซึ่งเราคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ในการที่จะเสริมภูมิคุ้มกันให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ For example, you see there mushrooms. Some types of mushrooms have very potent immune activity, so they're included. ก็อย่างเช่นนะครับทางด้านขององค์ประกอบที่เป็นทางด้านของเห็ดนะครับบางชนิดนะครับซึ่งมีนะครับฤทธิ์ในเรื่องของการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราแล้วก็เพิ่มส่วนประกอบนี้เข้าไปด้วย And then just to mention a few other type products that also offer transfer factor as part of additional benefits, such as the chewable, which is easy to eat. My children love it. And Rio Vita, which is a delicious liquid, which provides great fruit antioxidant benefits along with transfer factor. ก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับประกอบอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Trifactor ชนิดที่เป็นลักษณะของเคี้ยวได้นะครับซึ่งลูกๆของดรนี่ชอบมากนะครับหรือแม้แต่ Rio Vita ตรงนี้นะครับก็เราสามารถดื่มได้นะครับมี Trifactor ไปได้แล้วก็ในเรื่องของสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยครับ And I think that's the end. It is. So let's take a minute, and I'd love to answer a few more questions if you have them tonight. ถ้ามีคำถามอีกก็เชิญนะครับ 1, 2, 3, start here, then here, then here. Okay, this gentleman, step. อยากจะถามว่าการใช้ transfer factor เนี่ยนะครับได้ผลต่างกันหรือเหมือนกับการทำสเต็มเซลล์อย่างไร What is the effect of consuming transfer factor? We will get the same or different result from doing the stem cell, transferring the stem cells, something like that. Those are very different processes. So a stem cell is designed to, I don't know a lot about stem cell transfer, but usually when you put a stem cell in, you're trying to restart or stimulate a system or an organ or something to work better. Transfer factor affects your immune system, your ability to deal with your environment. So those are very different things.
เป็นกระบวนการที่แตกต่างกันออกไปนะครับทางด้านของ transfer factor นะมันช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะครับแต่ stem cell นะครับเป็นลักษณะของเซลล์ที่ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อกระตุ้นให้อวัยวะในครั้งหนึ่งเนี่ยมันกลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับกระบวนการมันแตกต่างกันนะครับแล้วผลเหมือนกัน If you get the same result they do different things. Yeah, they're different. ประโยชน์มันต่างกันนะครับประโยชน์มันต่างกัน Thank you. มีคำถามว่าคนที่ภูมิคุ้มกันผิดปกติ with the the people with the abnormal immune system คือสูงไปหรือต่ำไป that mean it's too high activity or too low activity การกินไอ้ตัวเฟกเตอร์นี่ก็ทำให้มันเพิ่มภูมิคุ้มกัน so when you consume transfer factor that will balance the immune system it will boost up or it will decrease your immune system Yes, based on what you need. Now, depends on how extreme you're talking about. There are lots of different variations in immunity, but most of the time, transfer factors are going to be a positive effect. มันขึ้นนะครับเนื่องจากทางด้านของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะครับอาจจะมีความผันผวนได้นะครับแต่ว่าเมื่อทาน transfer factor เข้าไปนะครับมันจะให้ผลที่ดีกับร่างกายนะครับขึ้นอยู่กับว่าระบบภูมิคุ้มกันทำงานยังไงนะครับ And if it's more extreme, so just let me finish. If there's other more complex immune changes, what I recommend is working together with a physician or someone that can monitor those immune changes, if you're talking about a particular illness, and see if transfer factor helps. So it's just helpful to work with someone if you're talking about a more extreme immune ถ้า condition. พูดถึงนะครับในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับถ้ามันจะมีความทำงานสลับซับซ้อนนะครับแล้วก็เป็นกรณีที่ค่อนข้างที่จะมีความรุนแรงนะครับในเรื่องความผันผวนเนี่ยอยากแนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของระบบภูมิคุ้มกันของท่านนะครับ หมายถึงว่าจริงๆเวลาเราอธิบายให้คนฟังถ้าเราบอกว่ามากไปหรือน้อยไปถ้าน้อยไปเนี่ยเพิ่มเข้าไปเพื่อหายไปดูมันเป็นปกติ So when you talk with the people with with the abnormal immune system functioning, let's say that if the activity is too low, and if can you recommend him or her to take transfer factor so that it will boost up the activity of the immune system? Generally, yes. Yeah. Without knowing all the specifics, but I would recommend it to someone I know, or something like that. About the people that that already have the too high activity of their immune system. If they take transfer factor, it will even make their immune system. Transfer factors are not immune stimulants. They don't artificially raise the immune system. Transfer factor ไม่ใช่นะครับทางด้านของสิ่งที่ทานเข้าไปแล้วจะไปกระตุ้นนะครับให้มีการเพิ่มในเรื่องการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะครับ They prepare the immune system. แต่ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของระบบภูมิคุ้มกันไม่ใช่กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ถ้าที่ผมฟังดูกราฟมันหมายถึงเพิ่มไอ้กราฟเนี้ยมันไปเพิ่มลงมาเดี๋ยวคุณตามมันเพิ่มมันต้องใช้กับมัน think that it's like it's gonna have the upward trend for all the cases when you take a transfer factor. Remember, the studies were done in very specific scenarios in very controlled environments, and so people are going to be more complex. So we're looking for trends in specific areas of immunity, and so we see positive benefits both up and down. When we don't see overstimulation, we see normalization and healthy improvement. จริงๆแล้วร่างกายของคนเรามีความสลับซับซ้อนมากนะครับมันไม่ได้เป็นการกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานมากเกินไปนะครับแต่จริงๆแล้วมันช่วยนะครับในเรื่องของการที่จะปรับให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติครับ Let's move on to our next question. I think I had two more I'd raised tonight. Was it this gentleman here? If we have some more questions, we can talk afterwards. ถ้ามีคำถามอีกเดี๋ยวเชิญภายหลังได้นะครับขอบคุณครับ transfer factor ที่ทานเข้าไปนะครับมันจะอยู่ในร่างกายเนี่ยนานประมาณกี่วันหรือว่ายังไงครับ How long will the effect of transfer factor last after you consume the transfer factor? It's one of the things I've wanted to test on myself, but I've found that most of that I tend to just
keep taking it because it's important that I know that I have to maintain it in my system to keep the effect going. So how long does it take to go down if you stop? I'm guessing. I don't have a good answer, but I would guess if it follows the pattern of other factors in the body, it usually takes within a few days, maybe a week. It would lose its effect over time. ถ้าคำนึงถึงปัจจัยอื่นๆในร่างกายของเราด้วยนะครับอาจจะเป็น 2-3 วันหรือว่า1สัปดาห์นะครับกว่าว่าผลนะครับในเรื่องของ transfer factor เนี่ยมันจะลดลงนะครับแต่ว่าทางด้านของด็อกเตอร์เองนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ทานนะครับ transfer factor เป็นประจำนะครับเพื่อรักษาระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ทำงานเป็นปกติอยู่ตลอด Most immune cells live a few weeks, so it doesn't take very long for that effect to go away. ก็จริงๆแล้วผลนะครับคงไม่นานเท่าไหร่กว่าตอนที่มันนะครับผลมันจะหายไปนะครับก็คือจริงๆแล้วนะครับเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยอายุขัยของมันก็ประมาณ 2-3 สัปดาห์ 2-3 สัปดาห์ Okay, one more question. Who else had their hand up? I called on earlier. หนึ่งคำถามนะครับ Someone here? พอดีมันมีเป็น2คำถามอยู่ด้วยกันนะครับคือว่า Maybe. Okay. คือว่าที่ฟังมาจากสไลด์ทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่จะมีผลไปกระตุ้นแอคทิวิตี้ของแต่ละอย่างแมคโครฟาจหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ถามว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นตัว transfer factor หรือส่วนประกอบใน transfer factor plus อย่างเงี้ยครับมีผลในการเพิ่มไหมครับนอกจากกระตุ้น activity แล้วมีผลในการกระตุ้นให้มันเพิ่มไหมครับเช่นเพิ่ม NK cell เพิ่มอะไรได้ after seeing all the slide is like we see that it's a kind of have the stimulating effect and it's a kind of the increasing effect or not it's like increasing the numbers of the immune cells because we believe that it's kind of stimulating effect but not increasing the numbers. Let me maybe this will help you answer your question. Also, the similar question that was asked earlier. It's not stimulating the immune cells. What it's doing is it's making the immune cell more capable of attacking a threat. ก็จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นการกระตุ้นนะครับทางด้านของการที่จะนะครับในเรื่องการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันนะครับแต่ไปช่วยเสริมสร้างการทำหน้าที่ของเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยให้ทำหน้าที่ที่จะนะครับต่อสู้กับภัยคุกคามที่จะเข้ามาสู่ร่างกายได้ดียิ่งขึ้นครับ So a natural killer cell isn't going to just kill anything. It's just going to be a little better at killing things that shouldn't be there. ก็ทางด้านของก็คือว่าทางด้านของเซลล์ที่เป็น natural killer ก็คือว่าไม่ใช่ว่าจะฆ่าหรือก็กำจัดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไปปะทะนะครับแต่ว่ามันจะกำจัดสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่ไม่สมควรที่จะอยู่ในร่างกายครับ Second question. อีกคำถาม แรกเนี่ยคือมันไปทำให้ natural killer cell เพิ่มไม่ได้ถูกไหมครับ so it cannot increase the number of natural killer cells. Not directly. No, we're trying to stimulate their ability to work and their ability to recognize other things. แต่ว่าเพิ่มนะครับสมรรถภาพของ natural cell killer นะครับ So we have other products like glutamine prime, which helps give you more health to the immune system. A good healthy diet. Other things will help you keep your immune cells present and capable, but you're educating them to be more able to target the threats. ก็ผลิตภัณฑ์อื่นนะครับอย่างเช่นกลูตามินพรามนี่ก็จะช่วยนะครับก็คือว่าทางด้านของเสริมสร้างให้เซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายของทำงานได้ดีนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับการทานอาหารที่ถูกสัดส่วนการออกกำลังกายเป็นประจำนะครับการนอนหลับให้เหมาะสมก็จะช่วยทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายของท่านเนี่ยทำงานได้ปกติครับ Okay. Well, if you have a question that you'd like to stay and ask, I don't want to keep those that would like to leave. We've come to the end of our time tonight, so if you would like to stay and ask a question, you can. Otherwise, we'll end the meeting. ก็นะครับถ้าท่านยังมีคำถามอยู่นะครับถามท่านดร.หลังไมค์ได้นะครับดังนั้นก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับขออนุญาตจบการนำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณมากครับ